ไปดูเรื่องราวของการท่องเที่ยวกันหน่อยนะครับเวลาไปเที่ยวไหนเนี่ยเราต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับแล้วก็มีป้ายเตือนหรืออะไรแบบนี้ล่าสุดมีเหตุนักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมหินตาหินยายเคยไปไหมน้องเอ้ยยังเลยค่ะหินตาหินยายนี่ใครไปสมุยนี่เขาต้องไปถ่ายรูปคู่ไปเที่ยวกันนะครับซึ่งอยู่ริมทะเลปรากฏว่านักท่องเที่ยวไปกันแล้วก็ลื่นตกลงไปในทะเลฮะ3 คนเลยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะนี่ฮะคลิปวงจรปิดจับไว้ได้นาทีที่นักท่องเที่ยวตอนแรกเนี่ยตกลงไปคนหนึ่งดูภาพก่อนฮะนี่ฮะคือตกลงไปตอนแรกเนี่ยคนเดียวแล้วปรากฏว่ามีเพื่อนอีก2 คนเป็นผู้หญิงเนี่ยเข้าไปช่วยแล้วปรากฏ2 คนที่เข้าไปช่วยลื่นตกลงไปด้วยรวมเป็น3 คนตกลงไปในน้ำตรงบริเวณหินยายนะฮะคนที่โพสต์คลิปเขาบอกว่าไปเที่ยวหินตาหินยายมาเห็นนักท่องเที่ยวผู้ชายจมน้ำก็เลยตะโกนมาเรียกคนมาช่วยสักพักมีผู้หญิง2 คนน่าจะเป็นแฟนหรือเพื่อนไปช่วยแต่หินเนี่ยมันลื่นมากก็ตกลงไปอีกกลายเป็น3 คนพอดีมีน้องผู้หญิงเนี่ยเขาเอาเชือกมาให้ไว้ดึงไว้จนกู้ภัยเนี่ยมาถึงนะครับโชคดีที่วันนั้นคลื่นไม่แรงนะครับทีนี้เนี่ยคนก็ตั้งข้อสังเกตกันพอเห็นคลิปนี้คนก็ไปคอมเมนต์เลยว่าจุดนี้เนี่ยทุกปีเลยมีคนตกจุดนี้ทุกปีเลยลื่นนะต้องระวังอย่างมากยิ่งถ้าใส่รองเท้าเนี่ยยิ่งลื่นนะครับแล้วก็มีคนบอกว่าจริงๆเนี่ยน่าจะมีเชือกหรือว่ามีห่วงยางเตรียมไว้หรือเปล่าเพราะถ้าคนว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยแย่เลยนะฮะน่าจะมีเชือกหรือห่วงยางไว้ใช้ยามฉุกเฉินจุดที่ว่านี้เนี่ยก็คือจุดหินตาหินยายนะครับแหล่งท่องเที่ยวของเกาะสมุยผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นอยู่ว่ามันมีป้ายบอกนะฮะหลายภาษาเลยนะฮะบอกว่าให้ระวังลื่นเพราะว่ามันอยู่บริเวณติดทะเลแบบนี้นะฮะมันก็จะมีน้ำมีสาหร่ายมีเพลียงมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเกาะอยู่มันก็จะลื่นนะแต่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเดินลงไปแล้วไม่ระวังเนี่ยก็อาจจะตกลงไปในทะเลที่สำคัญอย่างที่บอกตรงนี้ไม่ได้มีห่วงยางหรือชูชีพไว้ดังนั้นระวังอันตรายนะนี่ขนาดน้ำไม่แรงนี่ยังน่ากลัวเลยนะฮะเนี่ยฮะอันนี้หินตาน้องเคยเห็นไหมนี่เคยเห็นแต่ในภาพนี่แหละค่ะพี่แต่ยังไม่เคยเดินทางไปเลยนะคะที่สมุยเดี๋ยวไปต้องระมัดระวังแล้วล่ะค่ะเอามาเตือนท่านผู้ชมนะครับนี่เอามาเตือนกันว่าถ้าไปที่แบบนี้เนี่ยต้องระวังคือป้ายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ตรงบริเวณนั้นเลยแต่ยังสังเกตดีๆให้สังเกตดีๆนิดนึงว่าเขาเตือนอะไรก็เชื่อฟังเขาไปเที่ยวเราก็ไม่อยากจะให้ได้รับบาดเจ็บครับดูข่าวแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะคะครับหรือว่ากดติดตามนะครับช่องมติชนทีวีนะครับทางปุ่มสีแดงด้านล่างนี่แหละครับแล้วพบกันในข่าวสดข่าวเด่นประเด็นฮอตครับ